เล่นสเก็ตแข่งกันเปล่าค่ะไปถึงรถคันนั้นก่อนนะชนะได้เลยพี่ฟินน้องฟินชนะแน่นอนฟิวฟิวฟิวโเข้ามาเลยน้องฟิวพี่ฟิล์มหนูเบื่อมากเลยเนี่ยไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันไหมดีเหมือนกันน้องฟิลกับตัวอยู่บ้านอะน่าเบื่อไม่มีอะไรทำเลยพี่ฟิล์มงั้นเราเล่นหน้าบ้านไม่ต้องไปเล่นกับคนอื่นหรอกเพื่อความปลอดภัย social distancing ก็ดีเหมือนกันนะน้องฟิลเล่นกับ2คนอะปลอดภัยด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายใช่พี่ฟิล์มงั้นเราไปกันเลยไหมไปเดี๋ยวพี่ฟิล์มเราไปเล่นกันฟิวจะไปไหนกันนะลูกจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะแม่ใช่แม่เนี่ยกักตัวเบื่อมากเลยพวกหนูไปไม่ไกลหรอกแม่หน้าบ้านเองไปกันฟิวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใส่เซฟตี้ด้วยลูกเซฟตี้เหรอแม่เพื่อความปลอดภัยไงลูกต้องใส่นะลูกค่ะแม่ไปฟิวเล่นกันไปอ้าวฟิลไม่เอาเซฟตี้มาหรอไม่ได้เอามาพี่ฟิลแล้วทำไมไม่ใส่อ่ะน้องฟิลเล่นไม่ถนัดอ่ะเฮ้ยถ้าไม่ใส่อ่ะเดี๋ยวเป็นแผลขึ้นมามันก็ลำบากดิไม่เป็นไรหรอกฟิลแน่ใจนะว่าฟิลจะไม่ใส่เซฟตี้อ่ะไม่ใส่หรอกพี่ฟิลน้องฟิลเก่งแล้วถือว่าพี่เตือนแล้วนะไม่เป็นไรหรอกน้องฟิลไม่ล้มหรอกโอเคโอเคแต่พี่อ่ะขอเซฟไว้หน่อยแล้วกันพี่กลัวเจ็บอ่ะถ้าล้มขึ้นมาใส่เซฟตี้แล้วเสียเวลางั้นน้องฟิลเล่นก่อนนะโอเคโอเคถ้าฟิลรีบก็ไปก่อนก็ได้โอเคแค่ใส่เซฟตี้เองมันจะยากอะไรนั่งหนาใส่แป๊บเดียวเองเมื่อไหร่พี่ฟิล์มจะเสร็จเนี่ยใส่เซฟตี้นะค่ะเสียเวลาเล่นอีกใส่เสร็จแล้วแค่นี้ก็ปลอดภัยฟิวพี่ใส่เซฟตี้เสร็จแล้วโอ้โหก่อนพี่ฟิลจะใส่เสร็จน้องฟิลเล่นจะเหนื่อยแล้วเนี่ยฟิวก็ไม่ขนาดนั้นหรอกฟิวจะรีบไปไหนพี่ก็อยากเซฟตัวเองเวลาล้มมาจะได้ไม่เจ็บมันไม่ล้มหรอกพี่ฟิลก็เซฟไว้ก่อนนะเผื่อล้มขึ้นมาไม่อยากเป็นแผลใส่แล้วก็รีบเล่นเถอะพี่ฟิลน้องฟิลเหนื่อยแล้วเนี่ยไปฟิวรอด้วยไปมาแล้วมาแล้วฟิวเล่นสเก็ตแข่งกันเปล่าค่ะไปถึงรถคันนั้นก่อนนะชนะได้เลยพี่ฟินน้องฟิวชนะแน่นอนรอดูเถอะมามาตรงเส้นตรงเส้นหนึ่งสองสามฟิวลมแรงด้วยโอ้ยฟิล์มเป็นไงบ้างค่อยๆลุกเจ็บไหมดิฟิลโอ้ยลงแรงด้วยอ่ะแต่ไม่มีแผลนะดีนะเนี่ยฟิลที่พี่ใส่เซฟตี้ถ้าพี่ไม่ใส่ไว้นะถลอกทั้งตัวแน่เลยหัวก็ลงด้วยเมื่อกี้ใช่ดูดิอันนี้ถลอกแทนเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกโอ้ดีแล้วที่ใส่เซฟตี้ยังไหวไหมถ้าไม่ไหวก็เข้าบ้านไหวดิฟิลล้มแค่เนี่ยจิ๊บๆโอเคแต่พี่ฟิล์มล้มแปลว่าพี่ฟิล์มยังไม่ชนะงั้นเอาใหม่มาเดี๋ยวรอเลยฟิลจะไม่ใส่เซฟตี้จริงหรอขนาดพี่ใส่แล้วล้มเมื่อกี้นะยังปวดตัวเลยไม่ใส่หรอพี่ฟิล์มไปไปแข่งกันต่อไปเลยพี่อ่อนให้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยาชนะเฉยอะไรยังไม่เริ่มเออหรอเนี่ยมิฟิล์มน้องฟิล์มอ่ะเพิ่งได้เซิร์ฟสเก็ตมาใหม่เล่นดีกว่าของมิฟิล์มอีกอย่างน้องฟิล์มเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงคือแบบลื่นมากเลี้ยวดีมากใช่เหรอฟิล์มใช่ไหนเล่นให้ดูหน่อยสิแป๊บนึงเดี๋ยวโชว์ให้ดูเล่นดีๆระวังล้มไม่ล้มหรอกฟิวก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยดูพิ้วมากเลยโหฟิวเล่นเก่งมากเลยอ่ะอย่างพิ้วอ่ะแน่นอนอยู่แล้วพี่ฟิวสุดยอดโอ้เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยน้องเรามาเร็วมามาตามมือไปเฮ้ยฟิวเป็นไรมาปะเนี่ยค่อยๆลุกฟิวค่อยๆลุกโอ้เจ็บหนักแน่เลยเนี่ยลุกไหวเปล่าเป็นไงบ้างฟิวฟิล์มโอ้ตอนนี้ก็มีแขนลงหมดเลยอ่ะงานฟิวยังอยู่ดีใช่ไหมฟิวค้างเลือดออกเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกไงกระแทกเลยพี่ฟิล์มเลือดออกโอ้ยทำไงดีอ่ะแม่รู้แม่บ่นแน่เลยอ่ะฟิล์มข้อศอกก็แตกอ่ะตรงมืออีกหลังมือด้วยพี่ฟิล์มเนี่ยจะทำไงดีเนี่ยเป็นเยอะขนาดเนี้ยโอ้ยฟิล์มเข้าบ้านทำแผลก็ทำให้เจ็บมากเลยเนี่ยลุกก่อนเร็วบอกแล้วให้ใส่เซฟตี้แล้วก็บอกว่าเก่งเก่งเก่งเสียงอะไรอ่ะเสียงคล้ายกับฟิล์มฟิวเลยมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยรู้งี้เชื่อแม่กับพี่ฟิล์มดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้อ่ะใช่แม่ก็เตือนแล้วด้วยว่าให้ใส่เซฟตี้พี่ก็บอกแล้วว่าถ้าเจ็บมามันเจ็บหนักขนาดนี้เลยนะฟิล์มหนูเจ็บมากเลยอ่ะเป็นไรกันอ่ะฟิล์มฟิวก็น้องอะดีแม่ไม่ใส่เซฟตี้เราก็เล่นสเก็ตบอร์ดล้มเมื่อกี้เจ็บขนาดนี้เลยเหรอลูกโอ้ใช่ดีแม่ฝั่งเนี้ยทั้งแถบเลยแถมตรงคางอีกแม่บอกแล้วให้ใส่เซฟตี้ทำไมไม่ใส่อ่ะลูกหนูก็เตือนน้องแล้วนะแม่แต่น้องบอกว่าน้องไม่ล้มหรอกก็หนูไม่คิดว่าจะล้มอ่ะแม่ฟิลอุบัติเหตุอ่ะเกิดขึ้นได้ตลอดนะถ้าเราเซฟไว้ตั้งแต่แรกอ่ะจากหนักก็อาจจะเป็นเบาก็ได้ก็แม่บอกแล้วว่าให้ใส่เซฟตี้แล้วเชื่อแม่กับพี่ฟิล์มอ่ะคงไม่เจ็บขนาดนี้หรอกลูกรอค่ะแม่เดี๋ยววันหลังมันจะใส่ทุกครั้งเลยเจ็บตรงไหนอีกไหมเนี่ยฟิลน่าจะตรงคอแหละพี่ฟิลตรงเอวอ่ะเมื่อกี้พี่เห็นฟิลเอาเอวลงด้วยเจ็บเหมือนกันนะโอ้ยปะเพื่อนๆนะคะที่จะลองเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันนะคะเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะแล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วยค่ะงั้นไปน้องฟิลไปทำแผลกันดีกว่าไปค่ะ